เหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นระหว่างที่ครอบครัวหนึ่งได้ขับรถเดินทางกลับจากต่างจังหวัดแล้วเส้นทางที่เขาเดินทางกลับก็ไม่ใช่เส้นทางที่เขามาในตอนแรก GPS กลับพาเขาไปอีกเส้นทางจนทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าถนนนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณขวัญเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ5 ปีก่อนเป็นช่วงที่คุณขวัญขับรถเดินทางจากสมุทรปราการเพื่อไปเที่ยวกันที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งทางภาคเหนือในตอนนั้นมีคนนั่งรถไปด้วยทั้งหมด3 คนมีแฟนคุณขวัญลูกชายคุณขวัญและตัวคุณขวัญเองซึ่งคุณขวัญจะเป็นคนขับรถตลอดเส้นทางเพราะแฟนของเขาจะขับรถไม่ค่อยเก่งก่อนไปทั้งคุณขวัญและแฟนก็ได้แพลนสถานที่ท่องเที่ยวไว้เรียบร้อยแล้วว่าแต่ละวันพวกเขาจะต้องไปสถานที่ไหนบ้างพอไปถึงในตัวจังหวัดเขากับแฟนก็เริ่มเที่ยวกันตามแพลนที่วางไว้แวะถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วก็แวะนอนตามโรงแรมที่จองไว้ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดีแต่พอมาถึงวันสุดท้ายที่พวกเขาต้องกลับกลายเป็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่จะไปในวันนี้ค่อนข้างไกลและด้วยความที่เป็นภาคเหนือพื้นที่ต่างๆล้วนจะเป็นภูเขามีถนนคดเคี้ยวตลอดเส้นทางจากที่พวกเขาวางแผนกันไว้ว่าจะกลับไม่เกิน 11 โมงจะได้ไปถึงที่บ้านประมาณ 3 ทุ่มและก็ยังมีเวลาพักผ่อนต่อกลายเป็นว่ากว่าเขาจะเที่ยวสถานที่สุดท้ายกันเสร็จก็เลทไปเกือบ 4 ทุ่มซึ่งเวลาค่อนข้างห่างจากตอนแรกมากๆแล้วกว่าจะถึงบ้านก็น่าจะเกือบ 6 โมงเช้าแต่ด้วยความที่สถานที่นั้นก็ค่อนข้างคุ้มค่าที่จะไปเพราะอย่างน้อยเขาก็มองว่าเขาได้ไปที่ต้องการไปเที่ยวครบทุกจุดระหว่างที่ขึ้นรถกำลังจะเดินทางกลับคุณขวัญก็ได้ทำการปักหมุดบน GPS เพื่อจะเดินทางกลับบ้านแต่พอดูจากแผนที่ปรากฏว่าเส้นทางที่ GPS พาไปกลับเป็นอีกเส้นทางหนึ่งไม่ใช่เส้นทางที่พวกเขามาในตอนแรกแต่ก็ดีเพราะเส้นทางนี้ช่วยย่นระยะทางการขับรถของพวกเขาได้เกือบ200 กิโลเขาเลยปรึกษากับแฟนไปว่างั้นเดี๋ยวเราไปเส้นทางนี้ก็แล้วกันนะประหยัดเวลาได้เยอะดีซึ่งแฟนเขาก็พยักหน้าตอบตกลงจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับแฟนของเขามากเพราะตัวเขาก็เป็นคนขับรถแฟนเขาก็คงน่าจะหลับตลอดเส้นทางคุณขวัญเริ่มออกเดินทางตามเส้นทางในแผนที่ได้ประมาณ100 กว่าโลก็เห็นว่ามีปั๊มน้ำมันปั๊มหนึ่งอยู่ด้านหน้าเขาตั้งใจว่าจะแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนแล้วก็แวะทำธุระส่วนตัวไปด้วยแต่พอเข้าไปในปั๊มปรากฏว่าปั๊มนี้ไม่มีอะไรเลยมีเพียงพนักงานเติมน้ำมัน1 คนแล้วก็ห้องน้ำเก่าๆเขาเลยเข้าไปจอดใกล้ๆแล้วก็ถามพนักงานปั๊มไปว่าน้องข้างหน้าจะมีปั๊มอีกไหมน้องพนักงานก็ตอบมาว่ามีครับพี่อีกประมาณ10 กิโลจะมีอีกปั๊มหนึ่งอยู่ฝั่งเดียวกันพอได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันตรงจุดนั้นเผื่อมีร้านสะดวกซื้อจะได้จอดแวะทีเดียวคุณขวัญเลยขอบคุณน้องพนักงานไปแล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆจนขับมาถึง10 กิโลก็เจอกับปั๊มอยู่ข้างทางจริงๆเป็นปั๊มที่ค่อนข้างใหญ่แต่โชคร้ายของคุณขวัญเพราะว่าปั๊มถูกปิดปรับปรุงอยู่เขาเลยต้องขับรถต่อไปอีกเรื่อยๆหวังจะให้มีปั๊มอีกข้างหน้าเขาขับไปได้ประมาณ50 กิโลเส้นทางที่เขาขับก็ยังคงเป็นเส้นหลักแต่ระหว่างทางก็เจอกับหมู่บ้านหนึ่งข้างหน้าแล้วก็มีเหมือนร้านขายของชำเปิดไฟอยู่คุณขวัญเลยจอดรถเพื่อจะหาอะไรทานระหว่างทางแล้วพอเขาจอดก็เหมือนว่าแฟนของเขาและลูกจะรู้ว่าเขาแวะร้านค้า
ทั้งสองคนตื่นขึ้นมาพร้อมกันแล้วลงจากรถเพื่อไปหาอะไรทานเล่นทันทีที่ร้านขายของชำมีลุงแก่ๆคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้แบบมีที่พิงอยู่แฟนคุณขวัญและลูกชายของเขาก็ได้เดินไปหาซื้ออะไรกินกันส่วนคุณขวัญเองก็หยิบขนมปังมาทานเพราะเขาไม่อยากกินเยอะมากกลัวว่าจะง่วงระหว่างขับรถและระหว่างที่กำลังคิดเงินลุงก็หันมาถามคุณขวัญว่าจะไปไหนกันเหรอมืดๆค่ำๆคุณขวัญก็ตอบว่าเพิ่งกลับมาจากเที่ยวครับลุงกำลังจะเดินทางกลับบ้านลุงก็ถามมาอีกว่าแล้วบ้านอยู่ไหนล่ะคุณขวัญก็บอกว่าอยู่สมุทรปราการครับลุงถึงกับตกใจแกเลยบอกคุณขวัญไปว่ายังอีกไกลเลยนะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันขับรถกันดีๆคุณขวัญได้ขอบคุณลุงไปก่อนที่เขาจะถามลุงไปว่าลุงครับข้างหน้าจะมีปั๊มน้ำมันอีกไหมครับลุงก็บอกว่าไอ้หนุ่มพ้นหมู่บ้านนี้ไปก็มีแต่ป่าแต่เขาแล้วนะเขาถึงกับบ่นกับตัวเองว่าแล้วน้ำมันจะพอหรือเปล่าเพราะตอนนี้น้ำมันก็เหลือแค่ครึ่งถังแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ยังไงก็ต้องขับไปต่อหลังจากลุงทอนเงินเสร็จเขาก็หันหลังกำลังจะกลับไปขึ้นรถระหว่างที่เดินมาอยู่ๆก็มีเสียงลุงพูดดังมาจากข้างหลังว่าห้ามจอดนะคุณขวัญก็งงๆเลยรีบหันกลับไปหาลุงแต่กลายเป็นว่าเขาเห็นลุงคนนั้นนอนพิงกับเก้าอี้ตาก็หลับอยู่เขาไม่ได้คิดอะไรคิดว่าลุงคงง่วงเลยไม่ได้ถามอะไรลุงจากนั้นคุณขวัญก็ขับรถออกมาพอรถออกมาได้ไม่ถึง5 นาทีแฟนคุณขวัญก็บ่นว่าปวดหัวซึ่งปกติแฟนคุณขวัญเวลาเธอนั่งรถไปไหนมาไหนกับเขาเธอก็มักจะมีอาการเมารถตลอดเขาเลยบอกแฟนไปว่าถ้าไม่ไหวก็นอนไปเลยแต่แฟนเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะนั่งอยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วแฟนของเขาก็ทานยาแก้อาการเมารถไป1 เม็ดหลังจากที่ขับรถออกมาได้เกือบครึ่งชั่วโมงจากที่บรรยากาศรอบๆค่อนข้างเงียบก็ได้ยินเสียงกรนของลูกชายคุณขวัญดังขึ้นเขาหันไปมองก็เห็นว่าลูกชายหลับไปแล้วพอเขาหันกลับไปมองที่แฟนเขาเห็นว่าเธอยังคงลืมตาอยู่แต่ว่าตาเธอลอยไปแล้วน่าจะง่วงมากๆด้วยฤทธิ์ของยาที่ทานไปด้วยคุณขวัญเลยบอกแฟนเขาไปว่านอนเถอะไม่ต้องห่วงพี่หรอกเดี๋ยวถ้าไม่ไหวพี่จอดพักเองแฟนเขาเลยบอกว่าถ้างั้นขอนอนก่อนนะแล้วเธอก็ปรับเบาะเข้าไปนอนตอนนี้ก็จะเหลือแค่คุณขวัญขับรถเพียงคนเดียวกับบรรยากาศรอบๆที่มีป่าเงียบๆข้างทางเต็มไปหมดเขายังคงขับไปตามเส้นทางที่ GPS วางไว้ให้จากที่ถนนกว้างๆก็เริ่มแคบลงแล้วก็เป็นทางขับขึ้นลงเขาตลอดเส้นทางโดยบรรยากาศตอนนี้ทำให้คุณขวัญเริ่มเกิดอาการง่วงดูเวลาก็1 กว่าแล้วเขาก็ขับรถเร็วไม่ได้เพราะเส้นทางบางครั้งก็ชันบางครั้งก็เป็นเส้นลาดและรถของเขาก็เป็นรถเก๋งเล็กๆยิ่งขับช้าๆอาการง่วงก็ยิ่งมีมากขึ้นคุณขวัญเลยตัดสินใจหยิบมือถือมาเปิดเรื่องผีฟังเพื่อปลุกให้ตัวเองตื่นซึ่งปกติมือถือของเขาจะเชื่อมกับลำโพงเอาไว้แต่เขาเปลี่ยนเป็นเชื่อมกับหูฟังจะได้ไม่รบกวนแฟนกับลูกที่กำลังนอนหลับหลังจากที่ฟังไปได้สักพักวิธีนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้ผลเขารู้สึกตื่นตัวมากขึ้นและมีสมาธิกับการขับรถเพราะระหว่างที่ฟังเรื่องผีก็ลุ้นไปตามเรื่องแต่ละเรื่องเขาขับไปด้วยฟังไปด้วยจนเกือบ2 ชั่วโมงจากทางปกติก็รู้สึกว่าทางมันเริ่มน่ากลัวขึ้นถนนส่วนใหญ่ที่คนขับรถกันเยอะๆทางจะค่อนข้างโล่งสะอาดแต่เส้นทางที่เขาขับอยู่กลับมีกิ่งไม้ใบไม้หล่นเกลื่อนถนนเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครขับรถผ่านมาเส้นทางนี้แล้วพอขับไปได้สักพักก็เริ่มมีหมอกจางๆตรงเส้นทางด้านหน้าเขาเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วอยากจะขับรถไปให้พ้นจุดนี้เพราะยิ่งหมอกหนาเขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้น
จนเขาขับผ่านมาถึงหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งที่มีบ้านอยู่ประมาณ6 หลังและแต่ละหลังก็อยู่ห่างกันเกือบครึ่งกิโลแทนที่จะทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นกลับทำให้เขารู้สึกกลัวมากขึ้นกว่าเดิมเพราะทุกหลังปิดไฟกันหมดพอขับเลยหมู่บ้านนั้นไปเขาก็ขับตรงไปยังเขาลูกต่อไปตอนนั้นน้ำมันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆทำให้เขายิ่งรู้สึกตื่นตัวมากขึ้นไปอีกเขาดู GPS ไปด้วยระหว่างขับรถในใจก็หวังว่าทางข้างหน้าจะมีปั๊มหรือหมู่บ้านเล็กๆที่ยังพอมีร้านค้าเปิดอยู่อย่างน้อยร้านค้าก็อาจจะมีน้ำมันที่เขากรอกใส่ขวดเอาไว้แต่กลายเป็นว่าตั้งแต่เขาขับเลยร้านค้าลุงคนนั้นมาจุดที่แวะจอดรถทานอาหารหรือร้านค้าก็แทบไม่มีเลยแล้วเขาก็มานึกขึ้นได้ว่าระหว่างทางที่เขาขับมานี้เขายังไม่เจอรถที่ขับตามหลังหรือขับสวนเขามาเลยสักคันบนถนนก็มีแค่ไฟรถเขาคันเดียวด้วยความที่เริ่มกลัวเขาก็เริ่มคิดว่าจะขับย้อนกลับไปเส้นทางเดิมดีไหมแต่ที่เขาขับมานี้ก็เกือบจะครึ่งทางแล้วและทางข้างหน้าอีกไม่ไกลถ้าตรงตามแผนที่ก็เกือบจะเข้าตัวเมืองอีกจังหวัดหนึ่งแล้วเขาเลยจำใจต้องขับไปข้างหน้าต่อเขายังคงขับรถไปด้วยฟังเรื่องผีไปด้วยแล้วก็เริ่มมีหมอกจางๆด้านหน้าถนนเพลย์ลิสต์เรื่องผีที่เขาฟังอยู่ก็เข้ากับบรรยากาศตอนนี้มากๆมีช่วงหนึ่งก่อนที่เรื่องผีจะเริ่มเล่าทางเจ้าของรายการก็พูดว่าให้คนฟังจินตนาการแล้วก็คิดว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นซึ่งเรื่องผีที่เขาฟังอยู่คือเรื่องเกี่ยวกับถนนเส้นทางในต่างจังหวัดเหมือนกันเขาฟังไปก็ลุ้นไปจนไปถึงช่วงหนึ่งที่เป็นเส้นทางตรงไปที่หมู่บ้านและข้ามหมู่บ้านนี้ไปก็จะเป็นอีกจังหวัดระหว่างทางในความมืดไฟสูงของรถก็สาดไปที่ด้านหน้าถนนเขาก็เห็นว่ามีคนคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานอยู่ข้างทางตอนนั้นเขาก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยเพราะอย่างน้อยก็ยังมีคนมาให้เห็นบ้างแต่ตอนนั้นก็ตี 2 กว่าแล้วเขาพยายามไม่คิดอะไรจนรถขับมาในระยะเกือบถึงจักรยานระหว่างที่รถกำลังจะแซงจักรยานไปปรากฏว่าอยู่ๆคนขับรถจักรยานคันนั้นก็หักแฮนด์รถออกมาทางด้านขวาคุณขวัญตกใจมากเขารีบหักรถหลบทันทีจนรถเอ็นมาอยู่ในเลนฝั่งตรงนั้นข้ามตอนแรกเขาเกือบจะหลบไม่ทันโชคยังดีที่ยังไม่ไปชนจักรยานและไม่ตกข้างทางพอรถขับพ้นไปคุณขวัญก็หักพวงมาลัยกลับมายังเลนของตัวเองแล้วเขาก็มองไปที่กระจกมองข้างก็เห็นว่าจักรยานคันนั้นยังคงปั่นอยู่กลางเลนก่อนจะหายไปในความมืดพอเจอเหตุการณ์นี้ความรู้สึกกลัวของเขาก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วแฟนเขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าขับไหวไหมคุณขวัญก็ได้แต่พยักหน้าอย่างเดียวไม่ได้ตอบกลับอะไรในใจนึกถึงแต่คำพูดลุงคนนั้นว่าห้ามจอดนะเขารีบขับรถให้เร็วขึ้นเพื่อจะได้รีบไปให้ถึงหมู่บ้านข้างหน้าแต่ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงแทรกเข้ามาในหูฟังของเขาเสียงนั้นพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวเป็นเสียงต่ำๆแหบๆตอนแรกเขาคิดว่าอาจจะหูแว่วหรือน่าจะเป็นเสียงในรายการผีที่เขาฟังอยู่เพราะช่วงที่เขาหลบรถเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยมีสมาธิฟังเรื่องสักเท่าไหร่แต่แล้วเสียงที่เขาคิดว่าเป็นเสียงจากหูฟังก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเดี๋ยวรอบนี้เสียงดังมากเหมือนมีใครมาตะโกนอยู่ข้างหูของเขาถึงกับขนลุกรีบเอาหูฟังออกจากหูตั้งใจว่าจะไม่ฟังแล้วเพราะยิ่งฟังก็ยิ่งทำให้เขากลัวแล้วหลังจากที่เขาเอาหูฟังออกก็มีเสียงอะไรบางอย่างอยู่บนหลังคารถลักษณะเหมือนมีคนเอามือทุบไปที่หลังคาอย่างแรงเขาเริ่มกลัวตัวสั่นหันไปหาแฟนก็หลับไปแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรหล่นมาข้างบนแต่ยังไงเขาก็ไม่ยอมจอดเขาพยายามเรียกแฟนของเขาให้ตื่นมาอยู่เป็นเพื่อนแต่ปลุกยังไงเธอก็ไม่ยอมตื่นเขาพยายามตั้งสติสิ่งแรกที่เขาทำคือ
พับกระจกมองข้างไปก่อนเพราะเขาไม่อยากเห็นอะไรบนถนนด้านหลังอีกแล้วสายตาพยายามจ้องมองไปแค่ถนนข้างหน้าอย่างเดียวเขาขับมุ่งไปข้างหน้าพยายามจะไม่สนใจอะไรอีกพอขับไปได้สักพักก็เห็นว่ามีป้ายสะท้อนกับไฟสูงของรถเขาไกลๆด้วยความที่ระยะทางค่อนข้างไกลกับหมอกข้างทางที่ค่อนข้างหนาทำให้กระจกข้างหน้ามองไม่ค่อยเห็นเขาเอื้อมมือกำลังจะไปกดปุ่มไล่ฝ้าแต่ตอนนั้นเองมือก็ไปโดนกับไม้ปัดน้ำฝนทำให้การปัดน้ำถูกเปิดขึ้นมาเองในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่กระจกหลังรถเขาถึงกับสะดุ้งแต่พอฟังเสียงดีๆเขาก็จำได้ว่าเขาตั้งค่าไม้ปัดน้ำฝนหน้ากับหลังเอาไว้ให้เปิดพร้อมกันแล้วพอด้านหลังฝุ่นมันเกาะเยอะเลยทำให้มีเสียงคุณขวัญรีบกดปิดไม้ปัดน้ำฝนทันทีระหว่างที่รถเข้าใกล้ป้ายข้างหน้าเขาก็เริ่มเห็นชัดเลยว่าด้านหน้ามีป้ายตั้งด่านตรวจอยู่ระยะทางห่างจากรถเขาประมาณ3 กิโลเขารู้สึกดีใจมากเหมือนที่เจอมาทั้งหมดมันโล่งไปเลยพยายามขับไปให้ถึงด่านให้ไวที่สุดและในตอนนั้นเองสายตาของเขาก็เหลือบไปมองที่กระจกมองหลังเขาเกือบจะสติหลุดเพราะสิ่งที่เขาเห็นผ่านกระจกมองหลังก็คือมีคนนั่งห้อยขาอยู่บนหลังคารถแล้วเอาขาแกว่งไปมาที่กระจกด้านหลังเขาเข้าใจความรู้สึกเลยว่าใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มเป็นยังไงเพราะอาการของเขาตอนนี้คือทั้งตัวเขาชาไปหมดด้วยความตกใจกับสิ่งที่เห็นเขารีบบิดกระจกมองหลังขึ้นไปบนหลังคาจะได้ไม่ต้องเห็นอะไรรอบๆเห็นแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเขาพยายามประคองสติขับรถไปให้ถึงด่านแต่ระหว่างทางก็มีเสียงเหมือนคนทุบกระจกหลังรถดังขึ้นมาอีกครั้งเขาแทบจะควบคุมสติไม่อยู่แต่สุดท้ายก็ประคองรถไปจนถึงด่านตรวจพอขับมาถึงหน้าด่านเขาถึงกับน้ำตาไหลออกมาเพราะที่ด่านไม่มีใครอยู่สักคนเขาบีบแตรไปด้วยร้องไห้ไปด้วยก่อนจะเอาหัวก้มลงไปชนกับพวงมาลัยทำให้เสียงแตรดังค้างอยู่แบบนั้นคุณขวัญบอกว่าเขาเองก็ไม่ไหวแล้วอย่างน้อยก็ขอพักตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วตอนนั้นเองก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้นอีกครั้งเขาไม่รับรู้อะไรแล้วพยายามหลับตาไม่สนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ๆก็มีมือเย็นๆมาแตะที่แขนซ้ายของเขาทำอะไรไม่ถูกถึงกับตวาดออกมาเลยว่ามึงอย่ามายุ่งกับกูแต่พอสิ้นเสียงที่เขาพูดจบก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่าพ่อครับมีคนมาเคาะรถเราครับสติเขากลับมาอีกครั้งเพราะเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงลูกชายตอนนั้นเขาค่อยๆลืมตาขึ้นก็เห็นว่ามีไฟส่องมาจากด้านนอกรถพร้อมกับเสียงแฟนของเขาเรียกพอเขาเริ่มได้สติก็เห็นว่ามีทหารประมาณ4 คนยืนอยู่หน้ารถเขาพร้อมกับส่องไฟฉายเข้ามาด้านในคุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับทหารข้างนอกเคาะกระจกเรียกเขาหันไปมองแฟนและลูกๆเขาถึงกับร้องไห้ออกมาอีกครั้งแล้วก็บอกแฟนเขาไปว่าเธอเรารอดแล้วแฟนเขาและลูกๆต่างก็งงกับอาการของเขาก่อนที่พวกเขาจะลงไปจากรถแล้วทหารก็บอกว่าให้พวกเขาไปนั่งที่หน้าป้อมก่อนจากนั้นทหารก็หยิบน้ำให้พวกเขาดื่มพอคุณขวัญเริ่มใจเย็นเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เขาเจอมาให้กับพี่ทหารฟังแต่พอเขาเล่าจบก็มีทหารคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ายังอยู่อีกเหรอทุกคนที่อยู่ตรงนั้นถึงกับหันไปมองพร้อมกันพี่ทหารคนนั้นหันมาถามคุณขวัญว่าน้องหายกลัวแล้วยังล่ะถ้าหายกลัวแล้วเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแต่ตอนนั้นคุณขวัญก็บอกว่าเล่ามาเลยพี่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่ผมเจอมามันคืออะไรพี่ทหารคนนั้นเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเกิดมานานมากแล้วพี่เองก็เกือบลืมไปแล้วเหมือนกันจนน้องเล่าเรื่องที่เจอมาเมื่อกี้ให้พี่ฟังพี่ถึงได้นึกออกเมื่อหลายปีก่อนมีชาวต่างด้าวคนหนึ่งหนีมาทางช่องทางธรรมชาติแล้วเขาก็เข้าไปในหมู่บ้านเพื่อจะขโมยจักรยานของชาวบ้านเพื่อหลบหนีและเขาก็ตั้งใจว่าจะหนีเข้าเมืองให้ทันก่อนฟ้าสว่าง
แต่ตอนที่เขาเข้ามาในหมู่บ้านก็มีชาวบ้านคนหนึ่งมาเห็นแล้วคิดว่าต้องเป็นขโมยแน่ๆชาวบ้านเลยตะโกนบอกว่าขโมยมีขโมยเข้ามาในหมู่บ้านชายคนนั้นก็ตกใจรีบวิ่งไปหยิบจักรยานที่อยู่ใกล้ๆปั่นออกมาจากหมู่บ้านพอชาวบ้านเห็นแบบนั้นต่างคนต่างก็รีบไปเอามอเตอร์ไซค์เพื่อขับมาตามแต่ชายคนนั้นก็ปั่นหนีไปได้สักพักแล้วพอชาวบ้านเริ่มเห็นจักรยานชายคนนั้นก็กลัวแล้วก็รีบปั่นไปจนถึงถนนใหญ่แล้วในตอนนั้นเองก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมาชาวต่างด้าวคนนั้นคิดอะไรได้บางอย่างเขาพยายามจะขับไปให้ใกล้ถนนที่สุดเพื่อที่จะรอเวลาให้รถกระบะคันนั้นขับเข้ามาเขาจะได้เกาะท้ายรถกระบะหนีไปแต่ด้วยความเร็วของรถที่ขับเข้ามาตรงเส้นทางตรงบวกกับที่ชายคนนั้นกะระยะผิดช่วงที่เขาเอื้อมมือไปจับท้ายรถเขาก็เสียหลักล้มลงแล้วล้อหลังรถก็ทับร่างของชายคนนั้นจนท่อนล่างของเขาแทบจะดูไม่ได้พอชาวบ้านไปถึงก็เห็นว่าชายคนนั้นยังไม่ได้เสียชีวิตทันทีและชาวบ้านบอกว่าก่อนที่เขาจะเสียเขาพูดออกมา2 คำว่าเดี๋ยวแล้วก็หยุดหายใจไปเลยพอพี่ทหารเล่าจบคุณขวัญก็มั่นใจเลยว่านี่คงเป็นคำตอบทั้งหมดว่าที่เขาเจอมามันคืออะไรและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณขวัญได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ